ฟิลิปปินส์วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดที่ผมชื่นชอบกันครับบาร์บีคิวร้านนี้ถือว่าเป็นสวรรค์ของผมหรือสายปิ้งย่างเลยก็ว่าได้เหมือนพวกกาเลยและผมจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวชมเมืองมะนิลาพร้อมพาไปดูหลังครัวทำเมนูใหม่ในร้านอาหารไทยประเทศฟิลิปปินส์ร้าน3ย่านครับอีกหนึ่งอย่างถ้าคนไม่รู้เกี่ยวกับอาหารที่ฟิลิปปินส์คนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยฟิลิปปินส์แม่งแบบสตรีทฟู้ดเหมือนบ้านเราเยอะอะไรเงี้ยที่จริงเนี่ยไม่ใช่ซะทีเดียวคนฟิลิปปินส์เนี่ยชอบกินฟาสต์ฟู้ดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสตรีทฟู้ดที่ดังของเขาอ่ะจะไม่เหมือนบ้านเราสมมติว่าร้านข้าวต้มแสงชัยดังเขาก็จะเปิดที่เดียวจะได้แบบบิสเนสจะได้ไม่หายถูกไหมแต่ว่าถ้าที่เนี่ยเวลาเขาดังปั๊บอ่ะเขาขยายสาขาทันทีเพื่อนเขาบอกไม่มีแบบมานั่งแบบสาขาเดียวเท่านั้นไม่มีที่นี่คือถ้าดังปั๊บคือขายนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างชื่อแอมเบอร์วันนี้จะพามากินอาหารที่ชื่อว่าพันสิทธิ์มาลาบองพันสิทธิ์แปลว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่เป็นคนคิดค้นขึ้น1988เป็นเหมือนแบบเส้นสปาเกตตี้ไรซ์นูเดิลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ใส่ผักใส่กุ้งใส่ไข่อันนี้มาลาบองที่เหลืออันนี้คือเขาบอกว่าไหนๆมาแล้วพันสิทธิ์ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีหลายชนิดเห็นว่าจะมีทั้งเส้นหมี่เส้นเล็กเขาเลยบอกว่าอันนี้เป็นคอมโบ8อย่างชิมทีเดียวจบไปเลยงั้นเดี๋ยวเรามาลองกินกันว่าแต่ละอย่างเป็นไงเริ่มจากนี่ก่อนเลยพันสิทธิ์มาลาบองมันดูเหมือนแบบสปาเกตตี้มากเลยมันเหมือนสปาเกตตี้ไข่กุ้งอะเหมือนเวลากินร้านญี่ปุ่นอะสปาเกตตี้ไข่กุ้งกับไข่ต้มอร่อยดีคือแบบเป็นคอมฟอร์ตฟู้ดของเขาบอกสั่งมาเยอะกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรเอากลับไปให้พนักงานกินเขาชอบพนักงานเขาชอบมากเขาเลยบอกว่าสั่งได้เยอะไม่เป็นไรหรอกโอ้ยสปาเกตตี้ไส้กรอกแดงจนน่ากลัวอันนี้เป็นสปาเกตตี้แบบเด็กๆสปาเกตตี้ผัดมักกะโรนีนี่ก็เหมือนแบบน่าจะเหมือนแบบผัดวุ้นเส้นที่เหลือน่าจะเหมือนผัดวุ้นเส้นหมดเลยนะแต่เขาแบบผัดใส่ท็อปปิ้งไม่เหมือนกันอันนี้มีกุนเชียงด้วยอันนี้น่าจะเหมือนยากิโซบะสรุปแล้วพันสิทธิ์ก็คือรวมมิตรเขาบอกที่นี่เวลานี่ดังมาจากว่าเวลาเป็นเขาเรียกว่างานวันเกิดไม่รู้จะทำอะไรขี้เกียจทำอาหารก็คือซื้ออันเนี้ยแล้วเขาบอกเขาจงใจแต่งให้เหมือนพิซซ่าเพราะว่าคนที่นี่ชอบกินพิซซ่ากับฟาสต์ฟู้ดมากแล้วเขาบอกว่าที่จริงร้านแบบนี้ก็คือร้านโลคอลแหละแต่ตั้งใจแต่งให้เหมือนร้านฟาสต์ฟู้ดเพราะจะได้ขายได้แพงขึ้นแล้วคนชอบมากขึ้นคนที่นี่ไม่ชอบกินสตรีทฟู้ดถ้าแบบว่าดูซอมซ่ออย่างเงี้ยคนเขาไม่กินมันต้องแต่งถ้าเกิดจะมีร้านสตรีทฟู้ดก็ต้องแต่งให้เหมือนร้านแบบร้านฟาสต์ฟู้ดให้ดูดีๆเหมือน In and Out เหมือน KFC อะไรเงี้ยที่นี่ถึงจะเท่พูดง่ายๆในอันไหนๆมาแล้วอันนี้คือโรมีก็จะเป็นแบบเป็นร้านหน้าอูด้งแล้วกันอันนี้ก็เป็นอาหารประจำชาติอีกอย่างหนึ่งของเขาที่กินเยอะมากเหมือนเป๊ะสรุปแล้วมาที่นี่สั่งอย่างเดียวพอไอ้พันสิทธิ์มาลาบองที่เหลือเฉยๆแต่มาลาบองอร่อยดีเหมือนไข่กุ้งจัดไปกับสตรีทฟู้ดที่ไม่ใช่สตรีทฟู้ดของฟิลิปปินส์มาต่อกันที่มื้อดึกของเรากันครับร้านบาร์บีคิวยามค่ำคืนในเมืองมะนิลาสวรรค์ของคนชอบกินหมูปิ้งไก่ปิ้งเลยครับร้านนี้รสชาติและหน้าตาจะต่างกันกับประเทศไทยยังไงไปชมกันครับก็คือเขาชื่อบีบิงบาร์บีคิวทุกอย่างที่เป็นหมูเป็นไก่มีเครื่องในแบบหัวใจหูหมูหนังหมูไส้หมูเรามาดูกันนี่น่ากินมากดูเพื่อปกติชอบกินหมูย่างมากนะครับนี่ของโปรดผมมากที่สุดหนึ่งอย่างในอาหารไทยในกรุงเทพก็คือหมูย่างอันนี้คือสวรรค์ของผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหมูย่างเหมือนแบบหมูปลานะถ้าบ้านเราเรียกหมูปลาฟิลิปปินส์เป็นยังไงนี่มาดูกันดีกว่าเขาบอกร้านนี้ร้านโปรดเชฟจอร์ดี้นะกับร้านเขาชอบมากินมากเด็กร้านเขาชอบมากินมากโหดูน่ากินมากเสร็จแล้วเขาจะใส่น้ำจิ้มเขาเหมือนเป็นแบบน้ำส้มสายชูอ่ะเหมือนน้ำส้มเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนอาจาดมีตีนไก่ไส้ไก่เลือดไก่ไส้หมูหัวตับอันนี้จะหัวไก่ไส้ไก่น่ากินโคตรแม่งหอมมากอันนี้เลือดไก่
อร่อยกว่าเลือดไก่ต้มบ้านเราปกติไม่ชอบกินเลือดไก่ไม่ชอบเกลียดมากอะอันนี้แม่งอร่อยมันได้ลมแบบเหมือนแบบเต้าหู้ย่างเต้าหู้ทอดนี่ไส้หมูคั่วตับอีทูเกตด้วยว่าจะอันนี้หมูย่างฟิลิปปินส์หมูย่างเนี่ยเหมือนหมูย่างในอ้วนเราอร่อยแบบระดับเท่ากัน แต่คั่วตับนี่คือคนละเลเวลไอ้นี่อร่อยกว่านี่เรายอมเขาอะใครมาต้องมาอร่อยมากคนถึงเยอะขนาดนี้นี่หัวไก่กินไงวะเนี่ยกินยากมีบ้าบอเป็นสมองไก่ด้วยมันกรุบๆอ่ะสมองไก่เหมือนพวกกาเลยสุดท้ายขอปิดด้วยคั่วตับสเปเชียลตี้ของอันนี้ไปแล้วแต่หมูปิ้งฟิลิปปินส์เวอร์ดิกคือหมูปลาร้าเขาอร่อยกว่าของเราน้ำจิ้มอาจจะเด็ดกว่าแต่ของเขาตัวหมูเนี่ยอร่อยกว่าเยอะสุดพิเศษกับการมาฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ผมจะพาไปดูร้านอาหารไทยของผมเองร้าน3 ย่านเดี๋ยวไปบุกหลังครัวและทำเมนูใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันด้วย Come to try the sample of the Samyang. For me, I think is I'm very proud of the brand that can represent the Thai cuisine, my cuisine very well. It's the street food of Thailand. นี่ครับ3 ย่านมาดูยังไงไทยไหมไทยไหมดูซะก่อนไทยขนาดไหนนี่เป็นเตาส่วนใหญ่ก็ออกพวกซุปอะไรพวกเนี้ยถ้าผัดก็จะเป็นนู่นเตาออก3 อันนี่ Hello how are you ฮะ Good เดี๋ยวคานดูข้าวเหนียวมะม่วงแม่อะไรจะสู้แม่ต้นได้ไม่ใช่อันนี้ก็ของขายดีครับจากไทยใช่ครับผมนี่กระเทียมก็กระเทียมไทยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นที่ออกอาหารมันก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาทานกะเพราหมูธรรมดาแต่ใส่แคบหมูคนที่นี่เขาชอบกินอะไรกรอบๆถึงเราจะทำสตรีทฟู้ดนะครับแต่เราทำด้วยสแตนดาร์ดสูงสุดดูตู้เงามากเงาจนส่องหน้าตัวเองได้เยี่ยมอ่องเยี่ยมอ่องนี่ครับครัวของเราต้องแบบนี้ครัวของผมเชฟต้นมาตรฐานไหนถึงฟิลิปปินส์ก็มาตรฐานดีงามครับมาดูกันกูดอีกนิดนึงอร่อยเท่าผมทำแหละแต่ยังไม่เท่า ดูดีไหมดูดีไหมโอ้โหภูมิใจเห็นอย่างนี้แล้วภูมิใจแทนอาหารไทยนี่ ไหนๆก็ถึงที่แล้วคันไม้คันมือยุ่งไม่พอวันนี้เขาบอกว่าทำเมนูใหม่ให้ร้าน3 ย่านหน่อยจะได้ขายดีขึ้นอีกนะครับของโปรดอยู่แล้วไงเส้นเล็กยำแห้งเดี๋ยวเราจะที่นี่เขาไม่มีขายในฟิลิปปินส์เดี๋ยวจะทำให้เขาดูสูตรเรานี่เจียวหน่อยจ้ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาโลกจะจำได้ไงถ้าเราทำเหมือนสตรีทฟู้ดเฉยๆมันก็ง่ายไปเราขอเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนรกแตกแห่งฟิลิปปินส์มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คนอื่นเขาชิมกันว่าอร่อยไหมเพราะเมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อยมากแต่ไม่อยากเข้าข้างตัวเองเดี๋ยวให้คนอื่นเขาชิมYou like? Yeah, very good. ยังไงมั่วผ่านด้วยมั่วผ่านบอกเลย อะไรจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรใหม่ Good right? This one variation this one ผ่านไปได้ด้วยดีตัดริบบิ้นเสร็จเมนูใหม่เสร็จเช็คอาหารเสร็จหน้าที่เราจบแล้วนะครับมาถึงวันเที่ยวของผมแล้วนะครับออกมาเดินเล่นในเมืองมะนิลามาดูสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมของประเทศฟิลิปปินส์กันครับอันนี้ก็เป็นแบบจะเห็นตามเมืองเนี่ยเป็นบ้านเก่าเป็นประตูเก่าประตูแบบนั้นนะจะเป็นประตูแบบช่องเล็กๆแล้วช่องเล็กๆถ้า traditional ที่นี่เขาจะใส่แบบเปลือกหอยมุกก็คือเป็นสถาปัตยกรรมที่เขาเรียกว่าผสมผสานระหว่างสเปนกับฟิลิปปินส์เพราะนี่ติดทะเลแบบไอตัวหอยมุกเยอะเขาก็เอามาแปะเมืองเก่าแบบสเปนแบบพวกยุโรปอ่ะเขาจะสร้างแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบอยู่ได้นานมากๆหลายร้อยปี
นี่ครับที่นี่ก็คือคาซามะนิลานะครับหรือบ้านนะครับคือเป็นบ้านของแบบขุนนางคนรวยสมัยนั้นเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟิลิปปินส์เนี่ยสมัยที่เป็นสเปนมาเขาถือว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญมากก็เป็นเมืองที่แบบรุ่งโรจน์มากละกันแบบเจริญมากๆอ่ะถ้าเทียบกับเมืองไทยสมัยนั้นคือเขาเจริญกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อไปดูเขาบอกที่นี่ที่ทุกคนต้องมาก็คือโบสถ์ของเมืองนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมนี่นะครับนี่ก็คือมะนิลาแคทเธอรัลครับอายุ 300-400 ปีนะครับตั้งแต่สมัยสเปนที่เขามาโคโลไนซ์ที่นี่แล้วก็เปลี่ยนทุกคนให้เป็นคริสเตียนนะครับผมก็เป็นโบสถ์ที่สำคัญมากและใหญ่หนึ่งในอันที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์นะครับเก่าแก่ที่สุดก็สวยงามถือว่าเป็นที่เขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเวลามาที่มะนิลาที่ฟิลิปปินส์นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆเหมือนเดินอยู่ยุโรปอะตอนเนี้ยไม่เหมือนเดินอยู่ในฟิลิปปินส์เลยเมืองนี้คือถ้ามีเวลาอย่างเงี้ยก็เดินเที่ยวเดินอะไรได้อาหารอะไรอาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ถือว่าถ้ามีเวลาวันหนึ่งเวลากินข้าวในมะนิลาเสร็จก็ออกมาที่เมืองนี้เดินเล่นชิลๆนี่ก็คือฟอร์ตซานติเอโกครับทางเข้าเป็นฟอร์ตที่สำคัญที่สุดนะครับของฟิลิปปินส์นะครับสร้างแต่ปี 1714 ครับ 300-400 ปีมาแล้วอ่ะยังอยู่ได้ขนาดนี้แล้วก็มีประวัติศาสตร์มากมายเนาะตั้งแต่โดนแบบโจรสลัดจีนทำลายตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 สร้างใหม่แล้วก็เป็นสเปนก็ยึดครองแล้วก็มาเป็นของอังกฤษอยู่แบบ7 ปีเป็นของอเมริกาอยู่หลาย10 ปีแล้วก็ญี่ปุ่นอีกไม่กี่ปีก็คือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญละกันของฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราเข้าไปดูความสวยงามกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปกินกาแฟดีกว่าแทงน้ำ3 ศตวรรษเป็นแทงน้ำที่แบบว่าซัพพลายน้ำให้คนทั้งเมืองเนี่ยมันก็จะออกไปตามแบบท่อที่เป็นเสาๆอ่ะเหมือนของโรมันตอนนี้กลายมาเป็นร้านกาแฟแล้วเขาบอกว่าที่มันเสียหายเยอะอ่ะมันมาจากตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าอย่างที่บอกญี่ปุ่นมายึดที่นี่ประมาณสัก 3-4 ปีญี่ปุ่นไล่อเมริกาออกไปตอนที่ญี่ปุ่นมีอำนาจแล้วตอนที่อเมริกากลับมาเขาก็มาบอมเมืองนี้ก็เลยเสียหายอย่างหนักเพราะว่าญี่ปุ่นยึดเมืองนี้อยู่อันนี้ก็เลยเป็นแบบเหลืออยู่ไม่กี่ที่เขาบอกว่าเสียหายไปเยอะมากโบสถ์ที่เราเห็นหรืออะไรพวกนี้บางส่วนก็เสียหายเขาก็พยายามซ่อมแซมกลับมาจากผลของสงครามโลกครั้งที่2ครับผมจบกันไปแล้วนะครับกับการกินสตรีทฟู้ดและวันเที่ยวของผมแต่ยังเหลืองานสำคัญอีก1 งานในประเทศฟิลิปปินส์งานทำอาหารคอลแลบในร้าน Gallery by Chele ฝากติดตามกันต่อด้วยครับ